น้ำเย็นครับน้ำเย็นแป๊บนึงพี่นู้นนะครับไอ้ปะครับแล้วที่เขาเดี๋ยว50 บาทไหมคะโอนได้สแกนได้ ซื้อการไว้ค่ะก้าวไปไกลเลยว่าเรื่องเอาอยากเอาคันนึงรถแบบว่าถ้ามันจะเข้าไปเจอแล้วหมูจิ๋วยี่ทำได้ดีกี่880เราบอกกันมีไข่ด้วยไม่ไหวเลยรอดอกไม่ไหวเลยใจร้อน สกินมาลงนะถ้าอยากกินปลาสดๆแบบใหญ่ๆเก่งๆนะ เอาเลยตามสบายมานั่งรับลม ไปไหนอ่ะ
เหล่าปลาไหลละไหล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 สวัสดีครับนี่จุดนะcome back again Thank you. تعال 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 احمد
Musimy w jedną stronę, musimy... Yeah.